อยากจะติดโซลาร์เซลล์ทุกคนจะนึกถึงแผงอะไรที่อยู่บนหลังคาณปัจจุบันเทคโนโลยีล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับแผงพัฒนามาถึงไหนแล้วแผงโซลาร์เซลล์ไม่ใช่แค่วัตต์สูงขึ้นหรือว่าแรงขึ้นแต่มันต้องฉลาดขึ้นผมยอมรับอย่างหนึ่งถ้าบริษัทไหนเขาให้ความสำคัญในแง่ของ R&D เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไปได้ไกลการทำตัวเซลล์เนี่ยซับซ้อนมากต้นทุนสูงมากแต่พอเรามารู้เบื้องลึกเบื้องหลังคือแผงโซลาร์เซลล์คือพระเอกอีกหนึ่งคนสำคัญสำหรับการผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ให้กับบ้านเราหลังจากที่ผมได้อัปเกรดระบบโซลาร์เซลล์นะครับมาใช้ของ Sick Energy นะทำงานร่วมกับของเก่าที่ผมเคยใช้งานมานั่นแหละปล่อยคลิปให้ทุกคนได้ดูกันไปแล้วหลักๆผมโฟกัสในเรื่องของอินเวอร์เตอร์แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่เสริมเข้ามานะครับพร้อมระบบต่างๆใครยังไม่ดูคลิปนั้นนะตามไปดูได้แต่ในนั้นครับมันจะมีแวบๆขึ้นมาเพราะว่าผมได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าแผง PV ที่เราจะได้ยินชื่อนี้มาซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากทาง iGo แล้วบอกก่อนว่าแผงตัวนั้นน่ะมาพร้อมเทคโนโลยีล่าสุดด้วยสีดำล้วนไม่ใช่แค่สีดำครับแต่ในเรื่องของเทคโนโลยีกำลังการผลิตนั้นดีขึ้นมากกว่า 20% เลยทีเดียวเขาถือว่าเป็นแบบท็อปคลาสเลยนะที่ได้เรื่องของ efficiency สูงสุดเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาลงรายละเอียดกันว่าแผงที่เราใช้จาก iGo เนี่ยเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงและที่สำคัญครับแขกรับเชิญของผมในรอบนี้ครับเป็นตัวแทนจากทาง iGo ที่จะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณครับผมแนะนำกับทางผู้ชมได้เลยครับได้ครับก็สวัสดีครับผมกันธนันท์สุขจันทร์นะครับชื่อก๊อฟนะครับก็เป็นผู้จัดการอาวุโสนะครับฝ่ายเทคนิคอลประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจากบริษัท iGo Solar ครับผมครับโอเควันนี้ยินดีมากๆเลยนะครับคุณก๊อฟที่เสียสละเวลามานั่งพูดคุยกับเราต้องบอกว่าผมส่วนใหญ่จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เนี่ยจะเป็นฝั่งของอินเวอร์เตอร์เป็นหลักนะแบตเตอรี่ด้วยแบตเตอรี่มันก็โยงกับพวกรถยนต์ไฟฟ้าเราก็เลยรู้จักว่าแบตเตอรี่ LFP เป็นยังไงอินเวอร์เตอร์แต่ละชนิดเป็นยังไงการพละกำลังการผลิตเป็นยังไงแต่ว่าน้อยนักที่ผมจะได้มาพูดคุยเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์เพราะว่าถ้าพูดคำว่าอยากจะติดโซลาร์เซลล์ทุกคนจะนึกถึงแผงดำๆนะฮะหรือว่าแผงอะไรที่อยู่บนหลังคาแต่ณตอนนั้นผมก็บอกว่ามันไม่ใช่มีแค่แผงดำๆนะมันมีอินเวอร์เตอร์อะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ในรอบนี้ผมอยากจะมาเจาะลึกในนี้สักหน่อยว่าณปัจจุบันเทคโนโลยีล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับพวกการผลิตแผงตรงนี้เนาะเขามีพัฒนามาถึงไหนแล้วนะครับก็อยากจะมาขอความรู้หน่อยแต่ก่อนอื่นอยากจะให้ทางคุณก๊อฟแนะนำเกี่ยวกับiGoให้ทางผมแล้วก็ผู้ชมได้รับรู้หน่อยว่าiGoมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับและตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างได้ครับก็หลักๆครับบริษัท iGo เนี่ยเราในไทยเนี่ยเราอาจจะเหมือนกับเป็นน้องใหม่เพราะว่าเพิ่งจะได้ยินกันแต่ว่าถ้าในอุตสาหกรรมสเกลโลกเนี่ยนะครับiGoเราไม่ใช่น้องใหม่นะครับเพราะว่าบริษัทเราครับเราตั้งมาตั้งแต่ปีคศ2009ใช่ครับเราตั้งมาจนถึงปัจจุบันน่าจะสัก17 ปี2009นี่คุ้นๆนะมันเกิดพอๆกับไอ้มดเลยนะอ๋อแสดงว่าไล่เลี่ยกันนะครับ2009ก็คือก่อตั้งที่ประเทศจีนนะฮะใช่ครับแล้วก็ค่อยมาทำการตลาดที่ไทยเมื่อปี2024ใช่ครับไม่ถึง2 ปีในไทยครับซึ่งธุรกิจแรกของ iGo เราครับตั้งแต่ปี2009เนี่ยเราเป็นธุรกิจในเชิงของ R&D วิจัยตัวของโซลาร์เซลล์พาเทนต์ของเรามีมากกว่า 1,000 พาเทนต์ที่เราจดทั้งหมดสิทธิบัตรมากกว่า 1,000 มากกว่า 1,000 พาเทนต์ครับซึ่งจนปัจจุบันเนี่ยพอเราทำธุรกิจในเชิงตรงนี้มาได้สักระยะใหญ่ๆปี2020เราเลยมีวิสัยทัศน์ครับว่าเราอยากจะเข้ามาเป็นผู้เล่นในแง่ของแพ็กโซลาร์เซลล์ก็เลยทำให้เกิดในเรื่องของธุรกิจใหม่ของเราขึ้นมาก็เลยมาเป็นแพ็กโซลาร์เซลล์ของ iGo แบรนด์ iGo เองที่เราไม่ใช่แค่ผู้ผลิตเซลล์เดียวครับผมอันนี้มันก็ทำให้ผมนึกถึงวงการ IT อันนึงเหมือนกันเพราะว่าแบบอย่างแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะเห็นแบบสินค้าที่เสี่ยวมีนั่นโน่นนี่เยอะแยะเลยมีไม้จิ้มฟันยันเรือรบแต่พอเรามารู้เบื้องลึกเบื้องหลังคือมันก็จะมีบริษัทย่อยๆแบบนี้แหละที่เขามีเทคโนโลยีส่วนตัวของเขาแล้วก็ผลิตมาแต่ตอนนั้นอาจจะแบบทำ OEM ให้กับ Xiaomi ก่อนแล้วก็หลังๆมาพอเริ่มเป็นที่รู้จักก็คือมีความรู้มีเนี่ยเขาก็เลยผลิตแบรนด์ของเองผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะคล้ายๆคลึงกันดังนั้นนะครับคุณผู้ชมก็น่าจะเริ่มรู้จักกับiGoมากขึ้นแล้วว่าไม่ใช่แค่แบบว่าผลิตแผงขึ้นมาโดยที่ไปเอาของเจ้าอื่นมาไม่ครับเขาคิดเองผลิตเองมี R&D แล้ว R&D เนี่ยนอกจากที่ประเทศจีนแล้วมีที่ไหนบ้างแมทครับ
ก็จริงๆนะครับต้องเรียนคุณต้อมว่าเทคโนโลยีหลักของเราอะครับจะมาจาก R&D ที่ฝั่งยุโรปนะค อ้า รับ วยุโรป ใช่ครับเราเรียกว่า Solar Lab ICO Europe ครับ ซึ่งจะอยู่ที่เมืองไฟบวกประเทศเยอรมนี ครับ ครับผมจริงๆตั้งอยู่ที่ lab ที่เยอรมันแต่ว่าเราเรียกว่า Solar Lab ICO Europe เพราะว่า professor ครับศาสตราจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโซลาร์เซลล์แต่ละชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเซลล์ยุคปัจจุบัน ครับ เซลล์ที่ผ่านมาหรือว่าเซลล์ในอนาคตที่เราเรียกกันว่าเป็น perovskite ตัววัสดุตัวใหม่เนี่ยครับ professor ของเราแต่ละท่านมาจากหลากหลายประเทศ แล้วก็เชี่ยวชาญเบอร์ต้นๆของโลกเลยก็อยู่ที่ ICO ก็เลยทำให้เรามี R&D ที่ค่อนข้างแข็งแรงครับอันนี้ก็จะเป็นที่หลักของเราแล้วก็อีก2ที่ครับจะอยู่ที่ประเทศจีนเมืองอีอูกับจูไห่ซึ่ง3ที่เนี่ยครับก็จะทำหน้าที่ในการคอลแลบกันพัฒนาร่วมกัน โอเค ครับผม โอ้โหได้รู้จักกับไอโกะมากขึ้นเลย ครับผม ทำให้รู้สึกว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ลงทุนคือผมยอมรับอย่างหนึ่งถ้าบริษัทไหนเขาให้ความสำคัญในแง่ของ R&D เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไปได้ไกล คือมันไม่ใช่แค่แบบรอเทคโนโลยีของเจ้าอื่นมาแล้วก็จับมาใช้ประมาณนี้นะครับอยากจะให้คุณผู้ชมได้ลองติดตามตรงนี้แล้วก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะแต่เชื่อว่าวันเนี้ยทุกคนได้รู้จักไอโกะเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นละคราวนี้เรามาในฝั่งของแผงที่มาติดตั้งในที่ออฟฟิศของ iMode ละกันนะครับซึ่งตัวนี้ก็เหมือนอย่างที่บอกครับเป็นการอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาเพราะว่ากำลังการผลิตของเราอ่ะก่อนหน้านี้ที่เราติดตั้งตัวโซลาร์เซลล์ของเก่าเนาะกำลังการผลิตไม่เพียงพอกับการใช้งานผมก็เลยแบบว่าโอเคเอามาอีกเซตนึงแล้วก็ลองมาเพิ่มดูซิว่ายังไงสุดท้ายทาง installer เขาก็เลยแนะนำไอโกะให้ผมได้รู้จักเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงต้องมานั่งคุยกันวันนี้นะครับซึ่งแผงที่เขานำเสนอมาก็คือเป็นแผงของไอโกะในรุ่น Neo Star 260S 515W ก็คือ515 วัตต์นะครับเป็นชนิด All Back Contact หรือว่า ABC แล้วเห็นบอกว่าประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยคือสูงที่สุดระดับสถิติโลกเลยอันนี้อธิบายให้ฟังหน่อยให้ผมด้วยแล้วก็ให้คุณผู้ชมด้วยโอเคได้ครับก็ซึ่งเซลล์ที่เราใช้กับแบรนด์ของ ICO เองอ่ะเราจดสิทธิบัตรชื่อว่า ABC ใช่ ABC ย่อมาจาก All Back Contact All Back ใช่ครับไม่ใช่ black ใช่ไหมถูกต้องไม่ใช่ black คือ back ที่แปลว่าด้านหลังใช่ครับผม back แปลว่าด้านหลังนั่นหมายความว่าตัว contact ทั้งหมดนะครับ contact ในที่นี้ครับตัวของโซลาร์เซลล์เนี่ยมันคือ contact ระหว่างบัสบาร์เส้นนำกระแสไฟฟ้าเส้นเงินที่เราเห็นบนหน้าเซลล์ครับกับตัวเนื้อพื้นที่ผิวของเซลล์มันจะ contact กันซึ่ง contact ทั้งหมดมันจะถูกย้ายไปไว้ที่ด้านหลังของเซลล์ทำให้เราสามารถเพิ่มพื้นที่การรับแสงครับคุณต้อมบนหน้าเซลล์เนี่ยมันจะสามารถแอบซอร์บแสงดูดแสงได้มากขึ้นถูกต้องครับเราได้ศัพท์หนึ่งแล้วว่าที่ชื่อว่า ABC หรือว่า All Back Contact ถูกต้องครับแล้วคราวนี้ผมก็จะสงสัยว่าแล้วมันต่างกันกับแผงที่เราเห็นในท้องตลาดยังไงแล้วก็เราจะคือถ้าสมมติว่าเราจะเลือกซื้อเนี่ยเราจะพิจารณายังไงปัจจุบันเขามีขายแบบไหนบ้างครับได้ครับสั้นๆแบบกระชับได้ครับก็จะมีณปัจจุบันก็จะมีเทคโนโลยีที่อยู่ในตลาดหลักๆก็จะเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีท็อปคอนย่อมาจากอะไรครับท็อปคอนย่อมาจาก Tunneling Oxide Passive Contact โอเคมันเป็นตัวเลเยอร์หนึ่งที่มันอยู่ในเซลล์ครับเป็นเทคโนโลยีหนึ่งแล้วก็จะมีเทคโนโลยีหนึ่งครับก็จะมีตัว HJT ตัว HJT ก็จะย่อมาจาก Hetero Junction ก็จะมีบางแบรนด์เอามาขายบ้างแล้วส่วน ICO จะใช้เป็นเทคโนโลยีที่เราเรียกว่าBack Contact มันจะมีอยู่3ตัวเทคโนโลยีใหญ่ๆแล้วนะผมสรุปคร่าวๆก่อน3ตัวในท้องตลาด3ตัวในท้องตลาดตอนนี้ใช่ครับจริงๆมีตัวหนึ่งเราเรียกว่าเป็นตัว PERC แต่ PERC เนี่ยเป็นตัว P-type ซึ่งมันค่อนข้างเรียกว่า fade out ไปละนะครับณปัจจุบันเลยคนเลยโฟกัสกันที่ TOPCon กันที่ตัว HJT แล้วก็ตัวของ Back Contact กันเป็นหลักโอเคถ้าถามในแง่ของเรื่องพละกำลังการผลิตแล้วก็พวกเรื่องของราคาเนี่ยเราจะแนะนำคนดูยังไงบ้างได้ครับณปัจจุบันต้องบอกว่าตัวของ ABC เนี่ยนะครับด้วยการผลิตที่ซับซ้อนครับค่อนข้างคอมเพล็กซ์กว่ามากเพราะว่าตัว Back Contact เนี่ยมันไม่ใช่การเอา Contact ไปแปะบนแปะล่างนะครับแต่มันคือการที่เอา Contact เนี่ยไปไว้ด้านล่างทั้งหมดการทำ region นะครับในฝั่งของบวกลบก็จะต้องไปอยู่ทางล่างทั้งหมดการทำตัวเซลล์เนี่ยซับซ้อนมากต้นทุนสูงมากแล้วก็ตัวเทคโนโลยีเนี่ยเพิ่งจะ commercial ได้ไม่กี่ปีประมาณนี้แล้วกันนะครับซึ่งเลยทำให้ต้นทุนของตัว Back Contact สูงกว่าพอBack Contact สูงกว่าเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ย ICO มีการ apply พัฒนาตัวของเทคโนโลยี Back Contact จนกลายเป็นว่าเทคโนโลยี Back Contact ของ ICO นะครับมีประสิทธิภาพขึ้นเป็นอันดับ1ของโลกอันดับ1ของโลกต้องครับอันดับโลก
จัดอันดับโดยทางของไทยอย่างนิวส์นะครับไทยอย่างนิวส์เนี่ยก็จะเป็นแหล่งข่าวแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับที่เขาจะจัดแรงกิ้งเรื่องของประสิทธิภาพของแผงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งณปัจจุบันเราอยู่อันดับหนึ่งนะครับซึ่งเราเข้าตลาดตั้งแต่ปี 2023 แล้วเราก็ขึ้นอันดับหนึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันปี 2026 เรายังอยู่อันดับหนึ่งทุกเดือนเขาจะมีการรีแลนซ์กันทุกเดือนนะครับ เพราะเราผลิตเองด้วยอันดับหนึ่งที่เหมือนบ้านเราได้มาก่อนเพื่อเราใช้เทคโนโลยีหรือว่า knowledge ที่เรา R&D มาอันผลิตของเราด้วยถูกต้องครับ3 ปีแล้วราคาก็สูงแต่ว่าเมื่อแรกราคาเนี่ยต้นทุนเนี่ยจะสูงกว่านะครับสัก 5-10% นะครับในช่วงที่ผ่านมาแต่ณปัจจุบันเนี่ยอาจจะราคาผมว่าอาจจะไม่ได้ต่างกันมากในไทยเพราะว่าเรื่องของมีการปรับเรื่องของ material มากขึ้นทำให้ราคาเนี่ยตอนนี้หลายๆแบรนด์เนี่ยเทียบเท่ากับไอโกะหรือบางแบรนด์เนี่ยสูงกว่าไอโกะแล้วปัจจุบันทำให้กลายเป็นว่าในช่วงต้นปีของ 2026 นะครับเราเลยได้ลูกค้าที่ไม่เคยใช้ไอโกะก็หันมาซื้อไอโกะกันเยอะเพราะว่าเขาเล็งมานานแล้วแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสได้ซื้อเพราะเขามองว่าราคามันค่อนข้างสูงกว่า 5-10% แต่ว่าตอนนี้ก็หันมาหาเราค่อนข้างเยอะคราวนี้มาแผงที่อยู่บนหลังคาของผมดูบ้างที่เห็นอันดับแรกคือตอนแรกไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเพราะว่าน่าจะเหมือนแบบแผงโซลาร์เซลล์อื่นๆทั่วๆไปแต่พอมาติดตั้งบินโดรนขึ้นไปอย่างแรกที่มันเตะตาคือมันเป็นสีดำล้วนครับผมมันเป็นสีดำล้วนซึ่งสีดำล้วนสำหรับผมไม่ได้เห็นเป็นครั้งแรกครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้ผมมาเริ่มรู้แล้วว่าแผงแม้ว่าจะเป็นสีดำล้วนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาใช้เทคโนโลยี ABC หรือว่า All Back Contact แต่จะเป็นท็อปคอนอยู่เป็นท็อปคอนที่ใช้ทั่วๆไปกับ All Back Contact ที่มันจะต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงกว่าและประสิทธิภาพสูงกว่าอันนี้ใช่ไหมที่เราอยากจะสื่อสารใช่ครับถูกต้องครับผมคราวนี้ถ้าลองสมมติว่าเปรียบเทียบระหว่างแผงท็อปคอนทั่วไปหรือว่าที่เราเอามาเปรียบเทียบกับ ABC เนี่ยถ้าหากว่าประสิทธิภาพกำลังการผลิตละกันสำหรับคนทั่วไปนะอันนี้เอาแบบพวก residential แบบผมนะผมที่ไม่ต้องถึงขนาดที่พวกที่เป็นแบบ CNI ไงครับผมจะสามารถวัดค่าหรือเห็นความแตกต่างกันได้ประมาณไหนครับครับถ้าในการวัดค่าประสิทธิภาพในเรื่องของกำลังการผลิตนะครับถ้าในตัวเลขเนี่ยปกตินะครับเวลาเรารันตัวเลขเนี่ยมันจะมีอยู่โปรแกรมหนึ่งเราเรียกว่า PVSys มันจะเป็นโปรแกรมจำลองเรื่องของ simulation ออกมาว่าตัวเลขผลิตออกมาแล้วทั้งปีทั้ง20ปี30ปีต่างกันเท่าไหร่นะครับถ้าเลขตัวโปรแกรมเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 1-3% ครับอาจจะดูไม่ได้ห่างกันมากนะครับอันนั้นคือในตัว simulation แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวเลขในหน้างานจริงๆครับเราอาจจะเฉลี่ยที่การ O&M ล้านแผงปีหนึ่ง2 ครั้งหรือ4 ครั้งต่อปีนะครับตัวเลขเนี่ยจะสูงกว่าตัวเทคโนโลยีทั่วไปในตลาดประมาณสัก 7-13% 7-13% ใช่ครับอย่างนั้นตัวเลขนี้ถ้าผมลองคำนวณคร่าวๆเนาะสมมุติว่าแผงติดกำลังการผลิตเท่ากันสมมติ10กิโลวัตต์เท่ากันบ้านทั้ง2หลังบ้านหลังแรกใช้ท็อปคอนหรือว่าเป็นแผงชนิดอื่นๆอยู่สมมุติเราผลิตมาได้100กิโลวัตต์ชั่วโมงหรือว่า100หน่วยแสดงว่าของไอโกะก็จะได้ประมาณสัก107หน่วยถึง113หน่วยประมาณอันนี้ใช่ไหมครับเนี่ยแหละครับคือตัวเลขที่สูงกว่าด้วยฟังก์ชันของตัวเทคโนโลยีที่มันมีนะครับใช่มันก็เลยทำให้ช่วยลดปัญหาในการเวลาเกิดเงาบังเกิดขี้นกเกิดใบไม้เกิดคราบฝุ่นยิ่งในภาคเหนือหรือว่าในบางภูมิประเทศที่แบบมีคราบจับแน่นนะครับเราไม่สามารถไปล้างแผลได้ทุกวันนะครับถ้าเราล้างทุกวันตัวเลขอาจจะต่างกัน1-2-3% ที่คุณปองแต่ในความเป็นจริงผมเชื่อว่าไม่มีใครขึ้นไปล้างแผลทุกวันนะครับมันเสียคอสก็ค่อนข้างเยอะนะไม่มีใครขึ้นไปล้างแผลทุกวันอยู่แล้วเพราะนั้นด้วยฟังก์ชันที่มีคือผมมองว่าในอนาคตนะครับแผงโซลาร์เซลล์ไม่ใช่แค่วัตต์สูงขึ้นหรือว่าแรงขึ้นแต่มันต้องฉลาดขึ้นฉลาดต้อง efficiency สูงด้วยใช่ครับแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันต่างๆในการลดเรื่องอุณหภูมิของเซลล์ลงเพราะทุกปัจจัยมันคือเป็นแฟกเตอร์เป็นปัจจัยที่ทำให้แผงนะครับมันผลิตได้เอาท์พุตน้อยใช่ครับอันนี้คุณผู้ชมอาจจะคิดภาพว่าก็ต่างกันแค่ประมาณ7หน่วยถึง13หน่วยที่ใช้งานได้สมมุตินะผลิตเอาง่ายๆผมยกตัวอย่างที่ออฟฟิศผมแล้วกันครึ่งเดือนที่ผมอัปเกรดมาผมใช้ไฟไปนะเท่าที่แคกกิ้งนะประมาณ600กว่าหน่วยนะ600กว่าหน่วยนั่นคือผมก็จะได้เพิ่มมาอีกประมาณสัก 7-13% แต่ถ้าทั้งเดือนผมอาจจะใช้อาจจะแบบ1,000หน่วยอย่างเงี้ยถ้าแบบใช้เยอะๆมันก็จะเพิ่มขึ้นมาคุณอาจจะได้ไฟ70หน่วยขึ้นมาถึงประมาณ100หน่วย
100 กว่าหน่วย130 หน่วยอันนี้คือส่วนต่างถ้ายิ่งใช้นานอันนี้คือแค่เดือนเดียวเนาะ ใช่ 1 ปีจะเป็นยังไง10 ปีจะเป็นยังไงอันนี้คือสิ่งที่จะทำให้เห็นว่ากำลังการผลิตที่มากกว่านะที่ได้มันก็จะเรียกว่าการคุ้มทุนคืนทุนได้ค่อนข้างที่จะเร็วกว่านั่นเอง ถูกต้อง ประมาณนี้ ใช่ แล้วมีอีกอันนึงที่เขาบอกว่าทำงานร่วมกับอากาศร้อนในประเทศไทยได้ดีนี่คืออะไรครับ โอเคครับ คือตัวของ All Back Contact เนี่ยนะครับมันมีการดีไซน์เซลล์นะครับตัวเซลล์เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมเชิงเรียกได้ว่าเทคนิคของทางไอโกะนะครับมันเลยทำให้ตัวของเซลล์ที่ไอโกะดีไซน์ออกแบบมาเนี่ยนอกจากมันจะทนต่อเรื่องของการเกิดเงาบางก็คือสามารถ optimize ได้ตามเซลล์มันยังช่วยลดการเกิดปัญหาในเรื่องของอุณหภูมิสะสมในตัวเซลล์ด้วยที่ภาษาช่างเข้าไปเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า hotspot hotspot จุดร้อนนั่นเองนะครับมันก็จะมีโอกาสในการเกิดจุดร้อนเพราะว่าเวลาที่เซลล์เนี่ยนะครับมันถูกเงาบังหรือมันมีอะไรไปบดบังเซลล์เซลล์บริเวณตัวนั้นนะครับมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับโหลดก็คือเป็นเหมือนกับโหลดในการไปคอนซูมเพื่อนๆที่อยู่รอบข้างเพราะว่าชื่อบอกอยู่แล้วครับว่าโซลาร์เซลล์ถ้าเซลล์ไม่เจอโซลาร์แสดงว่าการทำงานมันก็ไม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับมันไม่มีการเปลี่ยนผ่านพลังงานเพราะฉะนั้นเซลล์มันจะต้องเจอโซลาร์เจอแสงเจอพลังงานโฟตอนนะครับพอบริเวณนั้นเนี่ยมันไม่เจอแสงปุ๊บบริเวณเพื่อนๆเจอแสงเพื่อนๆก็ผลิตกันแต่บริเวณนี้ไม่ผลิตมันเป็นตัวถ่วงของเพื่อนพอมันเป็นตัวถ่วงเสร็จปุ๊บอะครับมันเลยมีกระแสเนี่ยวิ่งถอนกลับเข้าไปแล้วมันก็เลยเกิดค่าความต้านทานเกิดขึ้นมันเลยต้านขึ้นมาความต้านทานในสูตรในเชิงของในสูตรของเรื่องของทางไฟฟ้าผมอาจจะยกสมการนั้นแล้วกันง่ายๆตัว P คือ power P เท่ากับ I กำลัง 2R R กำลัง R ครับ R คือความ ต้านทานยกกำลัง2ต้องครับพอ R มันเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมความต้านทานมันเพิ่มขึ้นมาตัว P มันก็เพิ่มตามแต่ P ในที่เนี้ยมันไม่มาในรูปแบบของ power 515ที่เราต้องการ600 วัตต์ที่เราต้องการแต่มันมาในรูปแบบของ heat ที่เป็นรูปแบบของความร้อนเข้ามาแทนความร้อนเลยจุดนั้นก็เลยจะทำให้เป็น hotspot แล้วก็ทำให้แผงเสียว่างั้นเถอะถูกต้องครับแผงเสียพลังงานดรอปลงค่าความเสื่อมสูงขึ้นเพราะกลายเป็นว่าแทนที่วารันตีปีนี้ลด 1% ปีหน้าลด 0.4 0.35 แล้วแต่บริษัทแล้วแต่เทคโนโลยีมันก็จะทำให้ตัวเลขครับมันดิฟแตกต่างไปจาก Data Sheet ที่เราเห็นกันอยู่นั่นเองก็เลยทำให้เวลาที่ ABC เนี่ยเข้ามาในตลาดในอุณหภูมิที่ร้อนนะครับหรือว่าร้อนชื้นเนี่ยตัว ABC มันจะช่วยลดปัญหาตรงเนี้ยได้มากกว่ามันเลยทำให้ overall โดยรวมที่คุณต้อมถามผมนะครับว่าสุดท้ายแล้ว at the end นะครับผลิตได้มากกว่าเท่าไหร่มันมาจากทั้งแฟกเตอร์ความร้อนมาจากทั้งแฟกเตอร์เงาบังครับเงาฝุ่นความชื้นอะไรหมดถูกต้องโอเคดังนั้นก็เลยเหมาะสำหรับที่ใช้งานในประเทศไทยต้องครับร้อนชื้นแล้วก็ร้อนมากด้วยบางทีจะมีช่วง heat wave ที่มาใช่ครับผมใช่ครับแล้วก็อาจจะเคยเห็นบางเคสเนาะไฟไหม้แผงโซลาร์เซลล์เขาบอกเฮ้ยเกิดขึ้นได้ด้วยเหรอเกิดขึ้นได้ครับเกิดขึ้นได้ก็เพราะเรื่องของ hotspot เมื่อกี้ใช่ไหมที่เล่าให้ฟังใช่ครับผมใช่ครับอุณหภูมิตัวเซลล์อย่างเช่นเวลาบางทีครับเราเจอขี้นกครับอุณหภูมิแบบที่เป็นแบบตัวเซลล์ทั่วไปเงี้ยบางทีขึ้นกันถึง100มากกว่า100 องศา110 120ต้มน้ำนี่คือเดือดเลยนะครับแต่ในขณะที่ถ้าเป็นตัว ABC ณปัจจุบันนะครับอุณหภูมิอยู่ที่สักประมาณ hotspot เนี่ยถ้าโดนบังจะประมาณสัก80-90เฉลี่ยแล้วไม่เกิน100แต่เทคโนโลยีทั่วไปอาจจะไปถึง150ครับมันก็เลยมีความเสี่ยงว่าอาจจะทำให้แผงโซลาร์เซลล์ไหม้ได้ถูกต้องครับแล้วเซลล์เบิร์นลามทั้งแผงหรือถ้าสมมุติว่านั้นไม่ดีก็อาจจะถึงบ้านได้ด้วยถ้าไม่มีระบบป้องกันที่ดีมากพอรับผิดชัดดาวหรืออะไรก็ว่าไปมีเคสหลังคาไหม้ที่เป็นเมทัลชีทครับไหม้เลยก็มีเคสเงี้ยโอ้ใช่ครับเพิ่งรู้นี่ว่าปัญหาจริงๆมันคือมาจากตรงนี้จริงๆผมก็งงเฮ้ยแดดมันก็30 40 5ไม่อย่างมากก็ไม่เกิน50แล้วมันไหม้ได้ยังไงโอเควันนี้อันนี้น่าทราบแล้วครับผมนะครับโอเคต่อมาไอโกะอันเนี้ยเรารู้แล้วว่าตัวที่ติดตั้งอยู่บ้านผมในตัวมันเป็นแบบนี้เนาะสีเป็นสีดำล้วนเทคโนโลยี ABC ข้างหลังแล้วนอกจากนี้ไอโกะมีแบบซีรีส์อื่นไหมที่จะให้เหมาะกับหลายๆคนครับจริงๆเรามีซีรีส์ผมแบ่งเป็น3สเกลเราจะมีสเกล residential ครอบเรือนนะครับแล้วก็สเกล CNI residential ต่างในโรงงานแล้วก็สเกลที่เป็น utility solar farm ถูกต้องครับตัวอย่างที่เราใช้กับทางที่ของคุณต้อม
ซื้อไปอะครับจะเป็นสเกล residential ครับ ก็จะเป็นไซส์เล็ก อืม ๆ ขนาดแผงความกว้างคูณความยาวจะอยู่ที่ประมาณสัก 2.1 2.2 ครับ ตารางเมตร อืม นะครับไซส์ไม่ได้ใหญ่ ครับ แต่ว่าก็ตัววัตต์ต่อพื้นที่ถือว่าสูง อืม นะครับถ้าเทียบกับแบรนด์ในปัจจุบัน คือไม่ต้องดูว่าแผงใหญ่เท่านั้น แต่ให้ดูว่าพื้นที่ต่อตาราง ถูกต้องครับ มัน ว่า ผลิตได้มากเท่าไหร่ ใช่ครับแบบ1ตารางเมตร อ่ะ มันได้กี่วัตต์ ครับ นะครับเพราะนั้นผมจะให้สูตรคำนวณแบบเวลาที่เราไปนั่งคำนวณกันนะครับก็สามารถคำนวณได้เลยเราจะเรียกกันว่าเป็น power density ครับความหนาแน่นของ ความหนาแน่น กำลัง กำลังการผลิต ครับ เทียบต่อตารางเมตร ครับ ก็เอาวัตต์ของแผงนะครับ อืม ที่เราซื้อตามชั้นต่างเนี่ยซื้อ600ซื้อ700 W ใช่ครับหน้าขานด้วยพื้นที่แผงเป็นหน่วยตารางเมตรต้องความกว้างคูณความยาว เราจะได้ว่า1ตารางเมตรได้กี่วัตต์ ครับ และตัวเนี้ยครับจะเป็นตัวเปรียบเทียบ อ่า เราสามารถเปรียบเทียบได้ทุกแบรนด์ ครับ ยี่ห้อทุกเทคโนโลยีบนโลกใบนี้ ครับ เอาสูตรเนี้ยไปใช้ เพราะมันคือสมการทั่วไป ถูกต้องครับ อ่า ใช่ครับ คือแผงเล็กมันก็ดีอย่างตรงที่สมมุติว่าบ้านใครสมมติเป็นทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ ครับ หรือพื้นที่บนหลังคาไม่เยอะ ครับผม เราก็สามารถติดตั้งได้ แล้วก็ได้กำลังการผลิตสูง ถูกต้อง อันนี้คือข้อดีของแผงเล็ก ใช่ครับถูกต้องครับแล้ว ตอนแรกเราก็รู้สึก ต้องแผงใหญ่สิวะ ต้องแผงใหญ่ไว้ก่อนสิมันถึงจะได้กำลังการผลิตเยอะแต่ไม่เลย ต้องมาดูเทียบว่า1ตารางเมตรได้กำลังการผลิตออกมาเท่าไหร่ ครับผมใช่ครับแล้วก็ในเรื่องของตรงเนี้ยครับจริงๆหลายๆประเทศเนี่ยเขาจะมีเรื่องของนโยบาย policy ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกสภาพแวดล้อม environment ซึ่งเขามองว่าวัตต์ยิ่งสูง อืม โดยที่ตารางเมตรยิ่งน้อย อืม จะช่วยลดพื้นที่ area อ่า คันแผงโซลาร์เซลล์ ที่จะต้องใช้เนาะ ถูกต้องครับ อ่า วันเนี้ยเราอาจจะมองกันว่าติดตั้งติดไปเถอะอาจจะตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น ครับ แต่ในวันหนึ่งอะครับทุกคนติดกัน อืม มันก็จะกลายเป็นว่าทุกพื้นที่ กินที่นะ กินที่ อ่า แล้วจะมีโอกาสในการเกิดเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์ อ่า ส่งผลต่อในเรื่องของ ESG อ่า ด้วยตรงนี้ โอเค เข้าใจแจ่มแจ้งเพิ่มเติมมากขึ้น ครับ เรื่องของการรับประกันบ้างครับ ครับผม เป็นยังไงเอ่ยสำหรับแผงไอโกะ ของไอโกเรารับประกันเราจะมีวารันตี 2 แบบ ครับ แบบแรกคือเป็น Product ตัวผลิตภัณฑ์ อืม แบบที่ 2 จะเป็นเรื่องของ Performance ครับ อืม เรื่อง เอาโปรดักต์ของผมก่อน ตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวเนี้ยจะวารันตีจะพิเศษหน่อย ครับ นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยจะเป็นแผงสีดำล้วน สีดำล้วน เดียว อันนี้สวยเลยชอบ appearance ข้างนอกตัวเนี้ย Product วารันตีจะอยู่ที่ 25 ปี 25 ปี เป็นตัวสีด ครับ ำใช่ครับ อืม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวแผงทั่วไป ครับ นะครับวารันตีจะอยู่ที่ 15 ปี 15 ใช่ครับ ทำไมตัวนี้ตัวที่ผมติดไอ้สีดำทำไมถึง ทำไมถึงสูงกว่า สูงกว่าปกติ เพราะว่าตัวที่เป็นตัวสีดำเนี่ยเราถือว่าเป็นแผงพรีเมียม ครับ ราคาจะสูงกว่าแผงทั่วไป ครับ ราคาสูงคือตัวพรีเมียมตัวเนี้ยเราเน้นในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก ครับ เป็นหลัก เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวของตัวแถม อืม หรือว่าตัวอะไรเกิดขึ้นด้านนอกเนี่ยนะครับวารันตีจะ cover อ่า สูงกว่าแผงทั่วไป อ่า แผงทั่วไปเน้นในเรื่องของการผลิต ครับ เป็นหลักอย่างเช่นแผง C&I ครับ แต่ว่าแผงของที่สำนักงานของคุณต้อมนะครับตัวเนี้ยมันไม่ได้เน้นแค่ผลิตอย่างเดียวแต่ว่ามันเน้นเรื่องความสวยงามด้วย ความสวยงามด้วยผมเห็นสวยเลยนะ ถูกต้อง แล้วถ้าสมมุติว่าคือแมทชิ่งคือตอนเนี้ยผมกำลังทำไอมอดปาร์ด้วยแหละ ครับผม แล้วก็หลังคาดีไซน์ให้เป็นสีดำ ครับ ก็ถ้าสมมติว่าเป็นแผงทั่วๆไปเห็นปุ๊บมันก็จะดูโดดเด่นขึ้นมาเลย แต่อันนี้ก็คืออาจจะเป็นกลืนกันไป ครับผม ก็ดูสวยงามไปอีกแบ ถู บ กต้อง ผมมองว่าคนที่ผลิตหรือว่าเจ้าของบ้านน่าจะ ครับ ชอบในตรงจุดนี้ ครับ ก็จะได้ไม่โดดมากที่ติดตั้งจากหลังคาเขา ส่วนกลับมาถ้าเป็นตัว Product ถ้าเป็นทางวารันตีทางฝั่งของ Performance จะอยู่ที่ 30 ปี ครับ จะเท่ากันหมดเลยนะครับ 30 ปีคือเรารับประกันไฟขาออกให้ 30 ปีนะครับโดยที่ปีแรกเนี่ยค่าเสื่อมประสิทธิภาพจะไม่เกิน 1% ครับ นะครับแล้วก็ปีที่2ถึงปีที่ 30 จะเฉลี่ยอยู่ที่ปีละ 0.35% นั่นหมายความว่าเมื่อสิ้นสุดปีที่ 30อะครับ ครับ เราเอา1นะครับปีแรกมาบวกกับ 29 ปีคูณด้วย 0.35 ครับ นะครับแล้วก็บวกลบด้วย อืม 100 ก็จะเหลืออยู่ที่ไฟนอลสิ้นสุดปีที่ 30 ไม่น้อยกว่า 88.85% อันนี้คือ performance efficiency ในการผลิต ใช่ครับในการเพราะว่าทุกปีมันจะดรอปลงครับ ครับ ตัวซิลิคอนมันจะมีค่าความเสื่อมลงโดยการเสื่อมของไม่ว่าจะเป็นตัวเซลล์หรือตัวแผน ครับ มันมีโอกาสในการเกิดการเสื่อมได้ขึ้นอยู่กับรูปแบบของการเสื่อมสภาพของมัน ครับ นั่นเองครับ โอเคโหคำถามสุดท้ายครับทิ้งเอาไว้ พอมาถึงจุดเนี้ยผมเริ่มรู้วันเนี้ยมีท็อปคอนบ้างละมี ABC บ้างแหละ ครับ เทรนด์ของพวกเรื่องของแผงเนี่ยในอีกสัก 5 ปีนี่เป็นยังไงบ้างครับ จริงๆในอนาคตนะครับตอนเนี้ยผมมองว่าตอนเนี้ยในของไอโกเองถ้าเป็นไอโกเองเนี่ยเรายังโฟกัสที่ตัว back contact เพราะว่าตัว ABC เนี่ยให้ประสิทธิภาพต่อตารางเมตรเนี่ย ครับ สูงที่สุด
เมื่อเทียบกับทุกเทคโนโลยีนะครับนี่คือสิ่งที่ไอโกเราโฟกัสแต่คราวนี้ในอนาคตนะครับเราอาจจะมีการปรับในเรื่องของวัสดุนะครับก็กำลังคิดว่าอาจจะมีการใช้ในเรื่องของตัวเซลล์ที่เราเรียกว่าเป็น perovskite นะครับซึ่งเป็นตัวชนิดพิเศษที่จะรับในเรื่องของความยาวคลื่นของแสงได้อีกรูปแบบหนึ่งก็เลยทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเทรนด์ในอนาคตนะครับผมมองว่าก็จะเป็นในเรื่องของวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับวัตต์ที่สูงแต่ตารางเมตรต้องเท่าเดิมนะครับ efficiency สูงขึ้นถูกต้องครับ efficiency สูงเรื่องที่2ก็คือแผงโซลาร์เซลล์เราต้องฉลาดขึ้นไม่ใช่แค่ว่าผลิตไฟได้อย่างเดียวแต่มันจะต้องสามารถช่วยลดปัญหาต่างๆได้ตั้งแต่ระดับแรกเพราะว่าก่อนที่ในโปรเจกต์โซล่าของเราครับมันไม่ได้มีแค่ก่อนที่มันจะไปถึงฝั่งของ AC ผ่านอินเวอร์เตอร์แต่แผงเนี่ยคือเป็นพระเอกตัวแรกเลยที่รับแสงถ้าไม่มีแสงอาทิตย์นะครับการรับแสงมันก็ไม่เกิดขึ้นก็ไม่เกิดการผลิตเพราะนั้นแผงโซลาร์เซลล์เลยเป็นส่วนที่สำคัญแล้วก็เรื่องถัดไปก็คือในเรื่องของตัวที่เป็นตัวของเรื่องความปลอดภัยก็จะต้องมีมากขึ้นครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของภาพลักษณ์รูปลักษณ์นั่นเองนะครับอย่างตัวแผงต่างๆเนี่ยทำไมถึงมีการปรับรูปลักษณ์เกิดสีดำขึ้นเกิดเป็น ABC เกิดขึ้นมันไม่ได้ช่วยแค่ความสวยงามเดียวแต่ว่ามันลดปัญหาเรื่องแสงสะท้อนได้ในรูปแบบต่างก็อย่างในฝั่งของยุโรปก็จะมีคำว่ามลพิษทางสายตาถึงมลพิษทางเสียงทางอากาศตัวแสงสะท้อนนะครับถือว่าเป็นมลพิษทางสายมีมุมใจครับอย่างเช่นงานใกล้สนามบินขับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ใกล้สนามบินต่างๆนักบินจะ take off landing นะครับมีผลหมดนะครับแล้วพวกแบบ flexible จะพอมีบ้างไหมอันนี้พอได้ทราบไหมแบบนอกเหนือจากไอโกก็ได้ที่แบบที่จะปรับให้เข้ารูปหรืออะไรเงี้ยflexible มีครับผมเป็นโซลูชันใช่ครับมีเหมือนกันตัว flexible ณปัจจุบันนะครับจะมีบางตัวบางรุ่นนะครับเราเรียกกันว่าเป็น BIPV BIPV คือ Building Integrate Photovoltaic ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ส่วน Building Integrate ก็คือการที่เราเอาตัวของโซลาร์เซลล์เอาแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ integrate ใส่เข้าไปในตึกอาคารต่างๆมีทั้งรูปแบบที่เป็น flexible หรือรูปแบบที่เป็นแบบ solid แบบแข็งมันจะมีการไล่สีแตกต่างกันไปนะครับแต่ประสิทธิภาพมันก็ต่ำลงเพราะว่าการ performance ในการรับแสงมันจะไม่สูงเหมือนมันจะไม่สูงเท่ากับที่เราวางเอาไว้ถูกต้องแต่มันก็จะได้แง่ตรงที่ว่าอาคารตรงนั้นก็จะได้ผลิตไฟฟ้าด้วยใช่ครับเป็น green building เป็นอะไรต่างๆแล้วก็ในอนาคตอาจจะมี integrate ครับเข้ากับในเรื่องของยุทโธปกรณ์ครับอย่างเช่นเรื่องรถถังนะครับรถถังเวลาไปลบไปอะไรต่างๆในหน้างานจริงๆครับหรือว่าสเตชันพวกเรดาร์ปืนใหญ่ต่างๆการใช้พลังงานมันก็จะตัวเทคโนโลยีสำคัญมากเพราะว่าเวลาไปลบจริงๆหรือว่าไปใช้งานจริงๆฝุ่นต่างๆทหารไม่สามารถมานั่งล้างทุกลำบากพอดีใช่ไหมครับเพราะนั้นเรื่องเทคโนโลยีเลยสำคัญผมเลยมองว่าในอนาคตเทคโนโลยีไปได้อีกไกลนะครับแล้วก็ในไทยแล้วก็เริ่มมีพัฒนาผมเห็นอาจารย์หลายๆท่านก็มีการพัฒนาแล้วก็ผมก็ติดตามอยู่ผมก็เห็นบางบริษัทรถยนต์เริ่มมีมานะรถยนต์ต้นแบบของ Benz ก็เริ่มมาเหมือนล่าสุดมีข่าวที่ว่าผมรายงานไปก็จะเป็นของนิสสันอาริยะก็แบบมีบิวอินในกับหลังคานั้นด้วยน่าจะเป็นเทรนด์ที่เราได้เห็นใช่ครับผมเป็น vehicle PV ครับผม vehicle PV ประมาณนั้นโอเคนี้ได้หลากหลายเรื่องเลยคุณผู้ชมคือจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งอยู่บนหลังคาผมวันนี้ได้คุยกับทางทีมงานของไอโกเนี่ยได้ข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นพร้อมกับเห็นเทรนด์ด้วยแล้วถ้าหากว่าผู้ชมเขาสนใจอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ของทางไอโกเนี่ยเขาสามารถติดต่อผ่านทางช่องทางไหนได้บ้างครับนี่ฝากกับผู้ชมได้เลยโอเคครับผมได้ครับก็สามารถติดต่อเข้าผ่านเว็บไซต์กลางของไอโกได้เลยนะครับก็จะมีเป็นตัวบ็อกซ์ในการส่งคำถามมาหรือว่าสนใจในการตัวผลิตภัณฑ์ออเดอร์ต่างๆสามารถส่งมาได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้ครับเราก็ยังมีตัวแทนจำหน่ายที่เป็นดิสทริบิวเตอร์ชื่อในเป็นทางการในไทยด้วยจะมี2เจ้าหลักๆตอนนี้เราก็จะมี LT Energy 4แล้วก็มี Polytech นะครับก็สามารถติดต่อเข้าไปที่ตัวแทนจำหน่ายหลักของเราได้ด้วยเช่นกันนะครับโอเคครับต้องถือว่าวันนี้เนี่ยได้หลากหลายเรื่องราวต้องขอบคุณทางคุณก๊อฟแล้วก็ทางไอโกด้วยนะครับที่สละเวลาแล้วก็มาพูดคุยกับเราผมได้รู้จักผลิตภัณฑ์ที่ผมได้ใช้เพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นรู้แล้วว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็ได้อัปเดตเทรนด์ของแผง PV หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์ให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยในวันนี้นะหวังว่าคุณผู้ชมที่ได้ดูคลิปนี้นะครับก็จะได้โน้ตฮาวนะครับหรือว่าความรู้ในการที่จะเอาไปเลือกอย่างน้อยคุณเลือกแผงได้แล้ววันนี้คุณจะเลือกแบบไหนแบบปัจจุบันท็อปคอนไม่ใช่มันไม่ดีแต่มันก็จะมีสิ่งที่เทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นมาอีก1ระดับ
แน่นอนราคามันอาจจะแตกต่างกัน รูปลักษณ์อาจจะแตกต่างกันความสวยงามแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งนั้นจะตอบโจทย์คุณหรือเปล่า แต่นี่ครับเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์คือพระเอกอีกหนึ่งคนสำคัญสำหรับการผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ให้กับบ้านเรา คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ